ก่อนที่เราจะไปใส่สกินสำหรับ Android แล้วก็ iOS นะครับรูปแบบใหม่ก่อนหน้านี้คือผมจะแนะนำผ่านแอปใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้เราไม่ต้องใช้แอปแล้วนะครับเวอร์ชันเกมจะต้องเป็น 0.32.2 นะครับอันนี้เป็นเบต้านะเข้าไปเลยเข้าเหมือนเดิมเลยนะครับสกินแล้วก็ Add New Skin มันจะมีปุ่ม Add New Skin สีแดงๆเข้ามานะครับเห็นไหมก่อนหน้านี้เราจะต้องเอาไฟล์รูปภาพใช่ไหมไปไว้ในโฟลเดอร์เกมนะครับซึ่งจะต้องผ่านแอปจัดการไฟล์แต่ว่าอันเนี้ยเราไม่ต้องมีแอปละนะครับเรามีแค่ไฟล์สกินนะครับ .png ก็พอนะครับใส่ตรงรุ่นนะ add new skin ไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นสกินที่ผมจะใช้เป็นตัวอย่างนะครับก็กด add new skin ไปจากนั้นแตะที่สกินแตะโหลดสกินนะครับสำหรับวิธีใหม่นะครับวิธีนี้นะ